เคยเจอคนที่รักจริงเจ็บทุกครั้งเมื่อเป็นคนที่ถูกทิ้งและต้องผิดหวังทุกครั้งที่รักใครก่อนจนตอนนี้กูจะซ้ำเดิมอีกทีแต่พอเมื่อไรพบเธอว่าใช่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรและพอเมื่อหาดูเหตุผลก็ไม่รู้คืออะไรก็คงรักมันก็แค่ได้รักไปว่าฉันรักเธอว่าฉันรักเธอมันรู้ว่าจะเกิดอะไรไม่ทำได้ไม่รู้จะจบลงที่ไหนฉันยังรักเธอหมดใจแค่รู้ว่าฉันรักเธอแค่ว่าฉันรักเธอเมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจที่ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห่างกันได้ไหมเพราะจากนี้ฉันไม่อาจรักใครได้อีกแต่พอเมื่อไรพบเธอก็เจอว่าใช่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่พอเมื่อหาดูเหตุผลก็ไม่รู้คืออะไรก็คงรักมันก็แค่ได้รักไปแค่รู้ว่าฉันรักเธอแค่ว่าฉันรักเธอมากมายจนหยุดมันไม่ไหวไม่รู้ว่าทำมันอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไรรู้เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจแค่รู้ว่าฉันรักเธอแค่ว่าฉันรักเธอเมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจที่ฉันรักเธอต่อไปขอเธออย่าห่างกันได้ไหมเพราะจากนี้ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้ฉันก็ไม่รู้ที่จะเป็นอย่างไรจะสั่งให้ทุกเธอผิดหวังรักเธอมันมากมายจนหยุดมันไม่ไหวไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไรรู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจฉันรักเธอฉันรักเธอเมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจที่ฉันรักเธอต่อไปขอเธออย่าห่างกันได้ไหมเพราะจากนี้ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีกเสียงกรี๊ดดังให้ฟังรักใครได้โอ้โหเก่งมากเฟิร์สเก่งมากนะลูกเดี๋ยวกูร้องด้วยไงอย่าร้องสินะครับแต่โอ้โหเพลงเดินออกมาข้างหลังอย่างนี้นะแล้วแบบเหมือนอะไรไงเนี่ยผมรอแล้วนะขึ้นเวทีต้องโยนดอกไม้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับคาดไฟนอล EP ชอบไหมชอบใครรักไหมรักใครอะไรนะครับเป็นไงบ้างครับดูไฟนอล EP แล้วครับคือผมตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยจะมาแบบเข้มแข็งแต่คุณโชว์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าอาการเป็นยังไงวันนี้ถูกแล้วครับมันมีอยู่บ้างครับตอนที่
ดูซีนแรกๆที่ฉายออกมาตั้งใจว่าจะไม่หลอก ครับ แต่พอเปิดมาด้วยซีนที่มันแบบมันเป็นดราม่ามันแบบเป็นซีนที่แบบตอนเล่นเราอินมากๆ ครับ นั่งดูเลยคิดว่าผมน้ำตาไหลไป2 รอบ ครับ แล้วผมก็ตามหาทิชชู่ แต่ว่าไม่มี แต่ไม่มี ผมก็เกือบจะร้องไห้แล้วอ่ะจนไอ้นีโอไอ้หลุยตะโกนได้ในอยู่บนอ่ะตัดฟิลมากเลยอ่ะโอ้โหครับผมนะเป็นไงครับเข้าตาชอบไหมชอบ EP นี้ไหม EP ชอบครับ แต่ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมตั้งแต่ที่เราดูในโรงครั้งที่แล้วใช่ไหมครับบรรยากาศอบอุ่นยังไงก็อบอุ่นอย่างนั้นเลยขอบคุณครับไม่ได้ต้องรับไว้ อ่ะคือไอตอนช่วงต้นเนี่ยตอนเราขึ้นมาเราก็ถามไปแล้วว่าชอบซีนไหนในเรื่องแต่ว่ามันจะเป็น1 ถึง 11ทีนี้วันนี้เราได้ดู EP 12แล้วชอบซีนไหนเป็นพิเศษใน EP 12ไหมครับ โอ้โหเลือกไม่ได้จริงๆเลยอะพี่โดตะกี้ที่ดูอะครับเฟิร์สชอบทุกซีนเลยเฟิร์สรู้สึกว่าทุกซีนมันมีความหมายหมดเลย ถ้าให้เลือกเหรอเฟิร์สชอบคัดซีนที่อยู่เบื้องหลังตอนสุดท้ายอะครับที่มันเป็นซีนที่ว่าเราเล่นพลาดกันไปบ้างพูดตลกกันไปบ้างแต่ว่าเฟิร์สรู้สึกว่ามันอบอวลไปด้วยมวลความสุข ครับ แล้วตอนที่ต้องเดินออกมาเราร้องเพลงแค่รู้นะเฟิร์สรู้สึกว่า จะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตามจะ เดินออกมาแล้วเฟิร์สเลยครับ เก่งมากปรบมือครับเขาตังช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย ขอทิชชู่หน่อยค่ะขอทิชชู่หน่อย มีอะไร โอ้โห ปอบเพื่อนหน่อยปอบเพื่อน ด้วยกันแล้ว ชอบซีนไหน ชอบซีนไหนใช่ไหมครับก็จะชอบหลายซีนเลยพี่ซีจะมีซีนที่เฟิร์สบอกว่ามันเหมือนเป็นซีนที่มันสารภาพออกไปกับพ่อแม่ ซีนนั้นดี ซีนนั้นเฟิร์สเล่นดีครับ ครับ ก็ผมว่าตัวอัดจริงๆเขาคงต้องใช้ความใช้ความกล้าแล้วก็ความพยายามมากแล้วแบบเฟิร์สถ่ายทอดอารมณ์ตรงนั้นออกมาได้ดีมากครับ ชอบมวลบรรยากาศครอบครัวครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นซีนนั่งกินข้าวอะไรเงี้ยครับใช่ครับใช่แล้วก็ส่งไปถึงซีนตอนที่เพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยครับว่าลูกแม่อร่อยดีครับผม ผมชอบมากพอกินข้าวกับพ่อแม่เสร็จก็กิน แต่จริงๆมันต่อกันแล้วมันแบบเรารู้สึกว่าEP นี้มันบรรยากาศโดยรวมของ EP เนี่ยมันแบบมันออกมาน่ารักแล้วแบบมันสร้างรอยยิ้มให้เราได้ครับใช่หลังจากเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมา11 EP อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ครับแต่จริงเนี่ยคือผมชอบนะเวลาเขาจัดงานแบบเนี้ยที่แบบว่ารวมคนที่แบบรักซีรีส์เรื่องเดียวกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันมาดูพร้อมๆกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นมวลที่ดีมากแล้วก็เรารู้สึกเหมือนดูสนามมวยเหมือนกันอะคือนี่คือโรงหนังหรือสนามคือแบบว่าทนซีนอะไรที่มันแบบถูกใจก็เฮ้ยวู้ฮู้ซีนไหนที่แบบอยากจะด่าใครก็ด่าออกมาได้เลย ผมชอบมันเป็นมวลที่ดีมาก ได้มาดูหนังพร้อมๆกับแฟนๆเป็นไงบ้างโดยเฉพาะนี่เป็น EP สุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยได้มาเห็นรีแอคชั่นสดๆของแฟนๆของเรื่องเนี้ย ครับแต่ผมตอบให้ก่อน ขอบคุณ อันนี้ยังไม่ได้ถึงตรงที่ผมจะให้พูดกับทุกคนนะแค่ให้พูดความรู้สึกที่ได้มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนั้นเก็บไว้สุดท้าย โอเคได้ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับที่มาร่วมดูด้วยกันครับบรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วก็ยังได้ยินเสียงเสียงกองเชียร์ที่พี่ดิโอบอก ครับ ครับมันเป็นบรรยากาศที่มันดีอ่ะ พูดไหวไหมน้อง ไหวครับแต่ว่าผมรู้สึกช่วงที่เพื่อนผมพูดเก่งมากพอเพื่อนผมพูดเป็นคนแรกเนี่ยหลังๆผมเริ่มจะไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว ครับ ปกติผมเจอคุณเนี่ยเจอกันถ่ายรายการอะไรปกติคุณปากเก่งนะ แต่คุณอยู่กับเขาตาทำไมคุณดูอ่อนแอมันเป็นเพราะอะไร เขาตามมา เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันมานานครับแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเราสามารถทิ้งตัวให้เขาได้อยู่แล้วครับ ครับเป็น
เป็นไงบ้างแต่แกดูพร้อมแฟนๆอย่างนี้มีคนเชียร์คนอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วรู้สึกไง ตื่นเต้นครับ มันรู้สึกว่าเหมือนซีนที่ผมรู้สึกว่าเป็นซีนอายันมันไม่ได้มีผมคิดไปเองคนเดียว วันนี้ผมรู้สึกว่ามันได้รับการยืนยันจากหลายๆคนครับที่อุ้ยอายันซีนนี้โผล่มาแล้วผมรู้สึกได้ยินแล้วผมก็กระซิบก็ต่างว่าไงนะมึงอยู่ก็ดีใจครับที่ทุกคนมาแล้วก็ร่วมดูไปพร้อมกันขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างโอกาสนี้ขึ้นมาครับ ครับผมนะอ่ะปรบมือให้ตัวเองครับทุกคนเก่งมากวันนี้ แน่นอนแหละครับว่าซีรีส์ตรงนี้ครับ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับ ครับผมมีอะไรอยากจะบอกครับตรงนี้ ครับผมก็อย่างแรกเลยครับผมขอขอบคุณพี่ทีมงานก่อนครับทีมงานเรื่องคาดพี่กอล์ฟพุ่งกับพี่โยพี่ทีมงานเบื้องหลังทุกคนที่เราใช้เวลาถ่ายทำกันมาเจอเรื่องทำให้หยุดต้องหยุดถ่ายทำกันไปบ้างเจอนั่นนู่นนี่แต่แบบเราก็ผ่านกันมาด้วยกันได้ด้วยดีครับผมเขาตัดผมสั้นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพี่กอล์ฟก็ยังใจดีกับเขาตั้งอยู่ครับ ต้องขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังมากๆครับพี่ๆทุกคนเลยจริงๆเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ดีใจเหมือนกันครับที่เห็นภาพนี้ที่ทุกคนมานั่งดูด้วยกันในวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนวันนี้นะครับที่มาร่วมดูตอนจบร่วมกันที่มาเป็นความทรงจำดีๆให้กันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆตั้งแต่ไพลอตที่เรารู้ว่าเราจะได้เล่นด้วยกันทุกคนก็คอยซัพพอร์ตกันมาตลอดครับแล้วบ้านหลังนี้ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างตั้งแต่ไพลอตตั้งแต่ระหว่างการถ่ายทำจนซีรีส์ออก EP 1 EP 2 EP 3ทุกคนช่วยกันค่ะช่วยกันชวนคนมาดูเขาจะทุกคนเป็นแรงสำคัญจริงๆที่ทำให้มันมีวันนี้ได้ครับถ้าขาดทุกคนไปวันนี้ก็คงจะไม่เกิดครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ ผมว่าวันนี้เราค้นพบที่ทิ้งตัวใหม่ คือทุกคนครับ เพราะว่าวันนี้พวกผมทั้งสองคนได้ทิ้งตัวไปแล้วครับก็แต่ที่เขาตัดบอกครับว่าอยากขอบคุณครับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่คอยสู้มากับพวกเราคอยสร้างสรรค์หาวิธีการแก้ปัญหาให้กับพวกเราคอยบุกชะตากรรมลำบากมากับพวกเราผมรู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่คอยสร้างผลงานเรื่องนี้ให้ออกมาดีนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับถ้าไม่มีทุกคนไม่มีกลุ่มคนที่คอยสนับสนุนไม่มีกลุ่มคนที่อยากดูเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มันก็คงจะไม่มาถึงขนาดนี้ขอบคุณทุกคนที่ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันเป็นนานๆเลยนะครับอยากให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก จำได้เหมือนเคยคุยกับเฟิร์สนะมีอยู่ครั้งหนึ่งตั้งแต่ก่อนค่าจะออนแล้วใช่ไหมพี่ก็เหมือนเคยคุยกับเฟิร์สเฮ้ยซีรีส์จะออนแล้วเป็นไงวะเหมือนกับเฮ้ยคาดหวังไหมอะไรเงี้ยคาดหวังความสำเร็จไหมอะไรเงี้ยเฟิร์สก็บอกพี่ว่าเอาจริงผมคาดหวังนะพี่เพราะว่าถ้าเรื่องนี้แบบมันไม่มาหรือไม่ปังผมก็คงไม่มีโอกาสแล้วเฟิร์สเคยพูดกับพี่อย่างนี้จำได้ไหม จำได้ครับเพราะว่าตอนนั้นเขาต่างเคยคุยกันว่าตอนที่เราจะเล่นเรื่องนี้เราคุยกันว่าเราโอกาสมันก็นานกันการที่เราจะได้มาเล่นคู่กันการที่เราจะได้ทำงานร่วมกัน เราเคยคุยกันมานานแล้วเราอยากให้เรื่องนี้ที่เป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นคู่กันมันออกมาดีที่สุดไม่ว่าเราจะหันกลับมากี่ครั้งเราก็จะมองว่ามันคือ
ความทรงจำที่ดีในชีวิตของเราช่วงหนึ่ง ครับ เราไม่อยากจะเสียใจกับมันทีหลังเราก็เลยคุยกันแล้วก็ฝังลายเซ็นนี้เข้าไปครับ มันก็เลยค่อนข้างจะอีโมชั่นทุกครั้งที่ต้องพูดถึงเรื่องประมาณนี้ จริงๆในชีวิตเราก็ไม่ได้อยากร้องไห้บ่อยๆครับ แต่ว่าพอมันซึมเข้าไปลึกๆแล้วอะครับมันก็กลายเป็นความผูกพันความรักที่เรามีให้กันมากๆ มันก็เลยมาถึงขั้นนี้ครับ ครับรู้ว่าคุณตั้งใจมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ดูครับนี่ทุกคนมีแต่คนรักคุณหมดเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากนะครับเอาล่ะวันนี้แม้ค่านะครับจะเป็นไฟนอล EP นะครับออกมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะเฟิร์สกับพานารักนะรักนะ เอาละ นี่ก็ตอบแล้วของผมนะครับ ครับ มึงมาตั้งนานเลย นะครับไม่เป็นไรครับถึงแม้อายันเขาก็จะต่อไปวันศุกร์ก็คือเราก็จะไม่ได้ดูพลาดกันอีกแล้วนะครับแต่เฟิร์สกับข้าวตังเขาก็ยังอยู่ดังนั้นแล้วนะครับ ต่อจากนี้ซัพพอร์ตเฟิร์สข้าวตังเป็นนานๆโอเคไหมโอเคนะครับปรบมือได้ๆทีครับเฟิร์สข้าวตังปรบมือให้นะครับผมทีมงานทั้งหมดครับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทุกคนเก่งมากครับ เอาละครับ ตอนนี้กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวให้เฟิร์สเข้าตาไปซับหน้าซับตาก่อนลูกเอ้ย นะให้ปรบมือครับปรบมือซับหน้าซับตาก่อน เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เก่งมากลูก แม่งานมิทติ้งเนี่ยคงกลายเป็นงานดราม่าซะแล้วนะครับแต่เข้าใจมันคือความผูกพันนะครับที่เรามีกับซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ เอาละครับ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการ